เอาไปเลยนั่นแหละว่างนั่นแหละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกดเลยค่ะครับพ่ออุ้มบุญขโมยสับปะรดนะสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมอะไรนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนี่แหละพบกับพายสิทธิ์ครับพายเสกกลับไปเรียนแล้ว oh, no. แล้วก็จะมาดูตัวไหนครับอุ้มบุญครับว้าวมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับมีลักษณะเหมือนหมูนะครับอ้วนมากเลยจากที่ติดตามมาอ้วนมากเลยขี้ดื้อเลยครับแล้วคุณล่ะฮะผมอันนี้เด็กไม่ดีนะครับตาชัยก็วิ่งตามพี่มาไม่อยากอยู่บ้านมันเหนื่อยครับปวดหลังเกินมันอะไรนะปวดหลังมันยังนะมันเหนื่อยครับปวดหลังมันเหนื่อยปวดหลังด้วยโอ้หนีงานตั้งแต่เด็กเลยนะเหมือนใครก็ไม่รู้นะเรามาเจอแล้วครับกำลังหัดกินสับปะรดกินเป็นบ่นี่เสือข้อที่ว้าวเสือข้อตัวไหนมันก็รวมๆลูกอ้วนแล้วครับอ้วนจนอ้วนก็เลยเอาเชือกมาอันนี้ออกกันนะยานละใส่ไม่ได้ตุ้ยนุ้ยครับตุ้ยนุ้ยครับตุ้ยนุ้ยเนี่ยกินสับปะรดเหมือนแม่กินเป็นอร่อยเอาเท้าเหยียบแล้วก็เอามือกัดดึงออกมาชิดเราไปหลากถังเลยเบิ้งมันสียานปะถังสีดำถังผสมปูนอะลงนะครับสาวอุ้มบุญเจ็บกับแม่ฟ้าไอ้ลุงเก็บเคี้ยเอียงมานะเคี้ยตามินกินปะเคี้ยตามินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคี้ยอะไรเห็นเขาเรียกว่าเคี้ยตามินเรียกตามเขาไอ้ลูกกลมๆเนี่ยวะอ๋อลูกกลมๆเคี้ยตามินว้าวกลมๆเหมือนตัวนี้ถือมาแล้วครับ FC ฝากมาให้อุ้มบุญว่างเลยใกล้ๆเลยไว้ใกล้ๆนะครับอุ้ยกลัวอุ้ยตอนนี้กำลังกลัวอยู่แล้วเอาไปไกลๆไปนี่เข้าไปเลยดูเข้าไปเลย run นั่นแหละว่างนั่นแหละนะครับกลัวมาฟ้องแม่แล้วซิดเปิดหน้าเบิ้งนั่นเด้เดี๋ยววันนี้พลายสิทธิ์จะเปิดน้ำใส่นะครับอุ้มบุญกลัวแล้วมาดูแต่ดาวมาดูอุ้มบุญนะอุ้มบุญจะเล่นยังไงน้ำมันแล้วหมูน้อยของเราไม่มาเลยครับกลัวดึงไปไกลแล้วเราจัดแจงให้ ต้องให้แม่เปิดก่อนลูกถึงเปิดตามแต่แม่ไม่สนแม่จะแย่งสับปะรดอุ้มบุญอันนี้กอไทยลุง5 บาทบางนัดเนี่ยครับจะเล่นไหม
ลองก่อนลองก่อนยังเอาละครับแม่เรียกมาแล้วตัวใหญ่กว่าอ่างตัวนี้ครับสงสัยต้องได้เหมือนดาวแน่ถึงลงเล่นได้เสียงออกแล้วว้าวเนี่ยเล่นเอาดูนะครับเอามือจับไม่สนใจอ่างน้ำเลยครับนั่นแน่ดูที่ขานะครับดูที่ตัวย่นหมดละคิดอยู่กำลังว่านี่คืออะไรเอาแล้วสิ้นยังเฉยๆครับเฉยๆกับอ่างน้ำนั่นแน่เอานี่อ่างน้ำเนี่ยหมูน้อยของเราจะเล่นน้ำไหมนิ่งครับนิ่งเล่นเป็นไหมลุงครับกำลังทำความคุ้นเคยอยู่ว่าอันนี้มันเล่นยังไงเอาแล้วตีลงแล้วเฮ้ยยังใจหนึ่งใจสองใจหนึ่งใจสองอยู่นะยังห่วงกินเอาลงยังใจถึงใจสองอันนี้ก็รอดูนะนี่เหมือนกับจะยกขาขึ้นแต่ก็ยังไม่กล้านะยังห่วงกินอยู่ยังกินสับปะรดน่าจะอร่อยนะกินใหญ่เลยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นเขามีโจทย์อยู่ก็คือครั้งแรกเขาเหยียบแล้วมันคว่ำโดนหัวเขานะเขาเลยกลัวนี่จะยกมือขาขึ้นละขึ้นไหมไม่กล้านะครับนี่เรามาลุ้นนะจะเอาให้จะเล่นให้ได้แล้ววันหนึ่งเราดูอะไรกันเราลุ้นบุญเล่นน้ำอันนี้ตาหายเลยบ่ลูกตาหายแล้วครับแม่เขาจะเล่นเองแล้วเอาลงเลยบุญลงเลยลงเร็วไม่สนใจครับเอาแม่กินน้ำต่อ
เอาไปแช่น้ำกินเฉยแม่กินน้ำแล้วซะงั้นหมูน้อยของเรายังไม่กล้าเล่นนะยังกล้ากลัวๆนี่เห็นแม่กินน้ำก็คงจะคิดว่าโอ้นี่ที่กินน้ำนี่หว่าฮะ กลายเป็นบ่องกินน้ำเลยกลายเป็นที่กินน้ำเลยนะจะได้เล่นไหมเนาะวันนี้นี่อ๋อ หยาดเลยจะยกขาขึ้นไม่กล้าเห็นไหมกล้ากลัวกลายเป็นที่กินน้ำซะงั้นเอ้าชึบมันจะเล่นอยู่กินน้ำอร่อยเป็นที่กินน้ำซะงั้นช้างครับเวลาเราเอาน้ำฉีดใส่หญ้าเขาจะกินดีมากเหมือนกับเป็นการล้างสิ่งสกปรกไปในตัวกินเก่งนะนี่อ้อยนี่กินดีมั้ยลูกกินอ้อยนี่กินดีนะโอ้เสียงนกแก้วโอ้อยู่บนหลังคากินอ้อยนี่กินดีนะกินได้ทั้งวันเลยอ้วนเป็นเบาหวานแล้วว่านี่หมูทั้งแม่ทั้งลูกกำลังเอาออกมาบ่ฝนจะมาแล้วนะครับก็เลยต้องเอาเข้าคอกอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งต้องมีวันหนึ่งนะครับที่เห็นอุ้มบุญเล่นน้ำว้าวอันน่ะไปกินขอบแล้วนั่นต้องมีวันหนึ่งครับต้องเห็นอุ้มบุญเล่นน้ำให้ได้ฝากแล้วคุณสิทธิ์ฝากอะไรไหมครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนด้วย